เปิดไลน์ขึ้นมาครับเลือกเพื่อนที่เราต้องการจะส่งภาพให้นะครับเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะส่งให้และต้องการจะเบลอนะครับก็จะมีแถบให้แก้ไขรูปภาพทางด้านขวามือขึ้นมานะครับกดเลือกที่ Mosaic and Blur นะครับการเบลอก็จะมี2รูปแบบนะครับแบบ Mosaic แล้วก็แบบเบลอเราก็เลือกจุดที่เราต้องการจะเบลอนะครับลากให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้ครับก็จะขึ้นแบบ Mosaic นะครับถ้าต้องการแก้ไขก็กดปุ่มย้อนกลับไปได้นะครับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบเบลอสีนะครับลากให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมก็จะขึ้นเบลอแบบนี้นะครับเราสามารถเบลอได้หลายๆจุดนะครับเลือกจุดที่ต้องการเบลอก็ลากให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับตรงตัวอักษรป้ายชื่อใบหน้าที่เราต้องการเบลอนะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มเสร็จสิ้นจากนั้นเราจะบันทึกไว้ในเครื่องก็กดปุ่มดาวน์โหลดหรือจะกดส่งให้เพื่อนก็กดปุ่มส่งนะครับเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการเบลอข้อมูลในภาพโดยใช้แอปพลิเคชัน LINE นะครับง่ายนิดเดียว